หลวงพ่อปิดวัดไป2 อาทิตย์ก่อนนั้นไปโรงพยาบาลอาทิตย์ที่ติดกันเนี้ยไปลาวมา3 วัน 3 คืน3 วัน 3 คืนไปเทศเป็นทางการ5 รอบไม่เป็นทางการอีกหลายรอบเลยในที่ฐานทูตพวกเจ้าภาพฝ่ายลาวมีพระลาวหลายรอบโสมสุดขีดไม่สบายกลับมาทั้งหลวงพ่อทั้งอาจารย์อาทั้งคุณแม่นี่หลวงพ่อเดี๋ยวต้องไปฉีดยาที่จริงควรจะลาป่วยนะเห็นพวกเรามาเยอะพระห้ามป่วยหลวงพ่อขอสอนรอบเดียวก็แล้วกันนะแล้วก็พอสอนพวกเราเสร็จนะขอคุยกับพระคันตุกะเลยนะท่านเพื่อไปฉันข้าวสัก8:30นะหลวงพ่อจะได้ปิดงานวันนี้หวัดตัวนี้ไม่นอนเป็นหวัดที่แย่มากนะกินยาก็ไม่นอนนะตื่นสมกับเป็นพุทโธผู้รู้ผู้ตื่นนะแต่เบิกบานนะใจที่ฝึกไว้ดีๆนะมีความสุขไม่สบายก็มีความสุขร่างกายไม่สบายใจสบายค่อยๆฝึกไปนะเราจะเห็นผลของการฝึกของตัวเองนะเห็นคุณค่าตอนที่เรามีปัญหาชีวิตอย่างเวลาแก่เวลาเจ็บเวลาจะตายอะไรเนี่ยเวลาพลัดพรากจากสิ่งที่รักจากคนที่รักเวลาเจอสิ่งที่ไม่รักเวลาไม่สมหวังอะไรเงี้ยคนทั่วไปก็ทุกข์มากเราก็ทุกข์น้อยลงนะถึงจุดหนึ่งเราอยู่โดยไม่ทุกข์มีความสุขชีวิตที่เหลืออยู่เต็มไปด้วยความสุขงั้นบางคนคิดผิดนะคิดว่าจะภาวนาตอนแก่ส่วนภาวนาตอนแก่สำเร็จจริงๆเหลือเวลาแห่งความสุขน้อยการปฏิบัตินะหัดรู้สภาวะไปเรื่อยๆเราจะรู้สภาวะธรรมนะทั้งรูปธรรมนามธรรมที่มันกำลังปรากฏแต่มันจะเหลื่อมกันนิดนึงรูปธรรมเนี่ยเราจะรู้รูปที่กำลังปรากฏจริงๆนามธรรมเนี่ยเราจะตามรู้นามธรรมนะที่เพิ่งเกิดขึ้นไปสดๆร้อนๆตามหลังมันนิดนึงนะรู้ตามหลังแต่รูปเนี่ยรู้ลงปัจจุบันขณะนามธรรมเป็นปัจจุบันสันตติคือสืบเนื่องกับปัจจุบันอย่างโกรธขึ้นมาก่อนเรารู้ว่าโกรธโลภขึ้นมาเรารู้ว่าโลภหลงไปใจลอยไปเรารู้ว่าใจลอยรู้ว่าหลงนี่เรียกว่าปัจจุบันสันตติแต่ดูกายนะดูปัจจุบันขณะนี้กำลังหายใจออกขณะนี้กำลังหายใจเข้าขณะนี้กำลังยืนกำลังเดินกำลังนั่งกำลังนอนมีคำว่ากำลังคือ now ตอนนี้เดี๋ยวนี้งั้นถ้าเราไม่เข้าใจหลักตรงนี้เวลาเรามาดูจิตใจเราจะรู้สึกว่ามันไม่เป็นปัจจุบันนะไม่เป็นปัจจุบันขณะมันโกรธไปก่อนนะตอนมันจะโกรธทำไมไม่รู้ถ้ารู้มันก็ไม่โกรธมันโกรธเพราะมันไม่รู้นะฮะงั้นไม่ต้องไปฝืนธรรมชาตินะโกรธไปก่อนแล้วรู้ว่าโกรธแต่ต้องรู้แบบกระชั้นชิดเมื่อวานโกรธวันนี้รู้ใช้ไม่ได้ตอนนี้เบิกบานบางคนจิตเบิกบานขึ้นมา
ก็เห็นความเบิกบานมันผุดขึ้นมาแล้วอย่าไปประคองจิตเอาไว้อีกอย่าไปทำจิตให้นิ่งปล่อยให้จิตทำงานให้เป็นธรรมชาติจริงๆเลยแล้วตามดูลงไปแล้วเราจะได้เห็นของจริงการปฏิบัติไม่ยากอะไรหรอกขั้นแรกหัดรู้สภาวะให้ได้ร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้าร่างกายยืนเดินนั่งนอนร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งมีสติตามระลึกรู้ไปรู้ไปเรื่อยๆมีความสุขมีความทุกข์เกิดขึ้นในร่างกายมีสติรู้มีความสุขมีความทุกข์มีความเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์เกิดขึ้นในจิตใจก็มีสติรู้มีกุศลอกุศลเกิดขึ้นในใจก็มีสติรู้นะอย่างบางทีเราเกิดฉันทะอยากปฏิบัติเราก็มีสติรู้ว่าโอ้ขยันภาวนาวันนี้อยากปฏิบัติละนะนี่ก็มีฉันทะไปเดินจงกรมเดินกะว่าจะเดินสักชั่วโมงหนึ่งนะเดินไป5 นาที10 นาทีขี้เกียจละเนี่ยกุศลคือฉันทะดับแล้วเกิดอกุศลแล้วเกิดความขี้เกียจขึ้นมาเนี่ยเราตามรู้ไปเรื่อยๆเป็นช็อตๆรู้เป็นช็อตๆไปเรื่อยๆไม่ใช่ของยากนะนี่เรามีสติรู้สภาวะรู้สภาวะแล้วต่อไปเราก็พัฒนาปัญญาคือเห็นความจริงของสภาวะงั้นรู้สภาวะอยู่เฉยๆใช้ไม่ได้นะอย่างรู้ว่าท้องพองรู้ว่าท้องยุบรู้ว่ายกเท้าย่างเท้ามันแค่มีสติมันยังเป็นสมถะกรรมฐานอยู่ยังไม่ขึ้นวิปัสสนาต้องเห็นความจริงของสภาวะก่อนนะถึงจะเป็นวิปัสสนาอย่างเราคอยรู้ทันใจของเราเนี่ยใจเราเดี๋ยวก็เป็นผู้หลงไปคิดอันนี้ใจมีโมหะชื่อว่าอุทธัจจะโมหะชนิดอุทธัจจะหลงไปคิดก็มีสติระลึกรู้ได้ว่าเมื่อกี้เนี่ยหลงไปคิดพอเรารู้อย่างนี้แล้วเราอย่าไปดึงจิตคืนมาจิตจะเข้าที่ของมันเองพอเรารู้สภาวะแล้วนี่จิตหลงไปคิดก็รู้นะพอรู้ทันปุ๊บจิตหลงไปคิดก็ดับเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาเราก็ไม่รักษาจิตผู้รู้ไม่ประคองเอาไว้นักปฏิบัติหัดใหม่ทุกคนแหละพอรู้ว่าหลงก็จะบังคับจิตประคองจิตเอาไว้อึดอัดแน่นเป็นธรรมชาติของทุกคนเป็นอย่างนั้นหลวงพ่อหัดใหม่ๆก็เป็นนะจิตหนีไปรู้ว่าหนีไปปุ๊บดึงเอาไว้เลยเป็นทุกคนงั้นจิตเลยมี3แบบจิตหลงไปนะตัวที่1หลงไปตัวที่2รู้ว่าหลงตัวที่3กลัวจะหลงอีกบังคับเอาไว้นะมี3ช็อตการที่เราเห็นจิตมี3ช็อตอย่างเงี้ยนะหลงไปรู้นะเพ่งอะไรเงี้ยเรียกว่าเรามีสติแต่เรามีสติดูรูปธรรมนามธรรมเนืองๆดูไปเรื่อยๆแล้วอย่าไปหมายอย่าไปให้ความสำคัญมั่นหมายกับสิ่งที่ถูกรู้อย่างมันรู้ว่าจิตหลงไปคิดรู้ว่าจิตกำลังรู้ตัวอยู่รู้ว่าจิตกำลังเพ่งอยู่อันนี้เรียกว่าเรามีสติแต่เราต้องเห็นค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะค่อยๆระลึกไปเรื่อยถ้าเห็นไตรลักษณ์เมื่อไหร่ขึ้นวิปัสสนาเมื่อนั้นถ้าไม่เห็นไตรลักษณ์ก็ได้แค่สมถะแล้วเราดูสภาวะให้ได้ก่อนพอเราดูสภาวะได้แล้วก็ดูลักษณะร่วมของทุกๆสภาวะที่แรกเรายังไม่เห็นลักษณะร่วมของทุกสภาวะเราเห็นแต่ลักษณะเฉพาะคือเห็นตัวสภาวะอันนั้นเช่นความโกรธเกิดขึ้นเรารู้ว่าอย่างนี้เรียกว่าโกรธความโลภเกิดขึ้นเรารู้ว่าอย่างนี้เรียกว่าโลภ
อันนี้ใจลอยรู้ว่าใจลอยดีใจเสียใจอะไรเงี้ยนี่เป็นสภาวะธรรมเนี่ยเรารู้สภาวะนี้แล้วก็เรามีสติถ้าสภาวะเกิดแล้วเราไม่เห็นอย่างร่างกายเราเนี่ยนั่งอยู่เราไม่รู้ว่านั่งเรียกว่าขาดสติร่างกายยืนเดินนั่งนอนหายใจออกหายใจเข้าเราไม่รู้เรียกว่าเราขาดสติจิตใจเราสุขทุกข์ดีชั่วเราไม่รู้เรียกว่าขาดสติทีแรกเราเห็นสภาวะแต่ละตัวสภาวะแต่ละตัวไม่เหมือนกันตัวโลภก็ไม่เหมือนตัวโกรธตัวโกรธก็ไม่เหมือนตัวโลภนะตัวดีก็ไม่เหมือนตัวชั่วเนี่ยแต่ละตัวไม่เหมือนกันตัวสุขก็ไม่เหมือนตัวทุกข์แต่ละตัวมีลักษณะเฉพาะของตัวเองมันทำให้เราสามารถแยกได้ว่าสภาวะธรรมอันหนึ่งแตกต่างจากสภาวะธรรมอีกอันหนึ่งตรงที่เราเห็นสภาวะธรรมแต่ละตัวนะมันมีลักษณะเฉพาะมันทำให้เราแยกได้ว่าสภาวะธรรมเนี่ยหลากหลายทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมมี72ตัวถ้าแยกลงไปถ้าแยกละเอียดมีประมาณ150ตัวไม่ต้องตกใจนะเอาเท่าที่ทำได้อย่างน้อยได้2ตัวพอละจาก150หรือจาก72เนี่ยเอาให้ได้2ตัวพอแล้วแต่ตัวหนึ่งก็คือจิตอีกตัวหนึ่งคือรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายนะต้องมีจิตไว้ตัวหนึ่งก่อนเรียกว่าจิตผู้รู้พอเราแยกสภาวะได้เราจะพบว่าสภาวะแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะเราดูไปที่ตัวมันโกรธขึ้นมาเรารู้ว่ากำลังโกรธนะมันโกรธขึ้นมาเรารู้ความโกรธมันจะดับให้เราดูนะความโลภเกิดขึ้นเรารู้ความโลภก็จะดับให้ดูความสุขเกิดขึ้นมาเรารู้ความสุขก็ดับให้ดูความทุกข์เกิดขึ้นเราก็รู้นะความทุกข์ก็ดับให้ดูร่างกายหายใจออกเกิดขึ้นเราก็รู้นะร่างกายที่หายใจออกดับไปเกิดร่างกายที่หายใจเข้าขึ้นมาแทนเราก็รู้เนี่ยคอยรู้อย่างนี้เรื่อยๆเราเห็นสภาวะแต่ละตัวนะเกิดแล้วก็หายไปเกิดแล้วหายไปสุดท้ายเราจะจับลักษณะร่วมของทุกๆสภาวะได้ทีแรกเราเรียนรู้สภาวะแต่ละตัวไม่เหมือนกันเพราะแต่ละตัวมีลักษณะเฉพาะของมันเองลักษณะเฉพาะเรียกว่าวิเศษลักษณะวิเศษะก็คือพิเศษนั่นเองมีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวแต่มันก็มีลักษณะร่วมของทุกๆตัวการที่เราเห็นสภาวะทั้งหลายเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยสุดท้ายปัญญามันจะเห็นลักษณะร่วมจะเห็นลักษณะร่วมของทุกตัวคือทุกตัวเหมือนกันในความไม่เที่ยงทุกตัวเหมือนกันในการที่ทนอยู่ไม่ได้นานทุกตัวเหมือนกันในการที่บังคับไม่ได้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังก็คือของที่เคยมีนะมันดับไปอยู่ไม่ได้ทุกขังก็คือของที่กำลังมีเนี่ยกำลังถูกบีบคั้นให้ดับไปอนัตตาของจะมีหรือของจะดับเราสั่งไม่ได้เป็นไปตามเหตุเนี่ยเป็นลักษณะร่วมของสังขารทั้งหลายของรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายการที่เราเห็นลักษณะร่วมของมันได้เนี่ยเรียกว่าเรามองทะลุเข้าไปเห็นเดินวิปัสสนาแล้วถ้าเห็นเฉพาะตัวมันเห็นแต่วิเศษลักษณะนะยังไม่เป็นวิปัสสนาแท้ๆหรอกไม่ถึงเพราะฉะนั้นการที่เราเห็นสภาวะเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะจุดที่จิตมันปิ๊งขึ้นมาว่าสุขกับทุกข์เกิดแล้วดับเหมือนกันดีกับชั่วเกิดแล้วดับเหมือนกันเนี่ยเห็นลักษณะร่วมจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางเลยความสุขเกิดขึ้นจิตมันมีปัญญารู้ว่าอยู่ชั่วคราวจิตก็ไม่กระเพื่อมเฟื่องฟูขึ้นมาเพราะความสุขเวลามีความทุกข์เกิดขึ้นนะจิตก็มีปัญญารู้ว่าความทุกข์ก็อยู่ชั่วคราวเดี๋ยวก็ดับจิตก็จะไม่ห่อเหี่ยวไม่เศร้าโศกเสียใจไม่ขัดเคืองนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดนะจะสุขหรือจะทุกข์จะดีหรือจะชั่วเนี่ย
จิตที่มีปัญญาแล้วนะเข้าใจลักษณะร่วมของทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันเหมือนกันมันมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่ระหว่างสุขกับทุกข์และดีและชั่วก็คือความเป็นไตรลักษณ์เมื่อเราเห็นอย่างนี้อย่างแจ่มแจ้งเนี่ยจิตจะมีปัญญาสูงสุดในฝ่ายโลกิยะละคือจะมีปัญญาจนกระทั่งเป็นอุเบกขานะเป็นกลางต่อความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงจิตที่เป็นกลางเข้ามาถึงตัวนี้แล้วเนี่ยตัวนี้เป็นทางแยกสายที่หนึ่งอินทรีย์ยังอ่อนอยู่จิตเข้ามาสู่ความเป็นกลางแล้วก็เสื่อมไปเสื่อมได้นะยังเป็นโลกิยะอยู่สายที่สองพวกที่หวังพุทธภูมิจิตมาสู่ความเป็นกลางแล้วก็เสื่อมได้อีกเดี๋ยวก็กลับมาอยู่ตรงนี้ไม่สามารถผ่านไปได้รอจนวันที่ได้พบพระพุทธเจ้าได้ไปสร้างบุญบารมีใหญ่กับพระพุทธเจ้าก็ตั้งความปรารถนาในพุทธภูมิในขณะนั้นนะจิตต้องถึงอุเบกขาตัวเนี้ยไม่ใช่เป็นพุทธภูมิด้วยความโลภอยากเป็นแต่ว่าเป็นอุเบกขาถ้าไม่ได้อุเบกขาท่านไม่พยากรณ์ยังอ่อนนักทางที่หนึ่งเมื่อจิตเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาแล้วเนี่ยทางที่หนึ่งคือเสื่อมอย่างพวกเราขึ้นมาแล้วก็เสื่อมสะสมไปนะเส้นที่สองคือเส้นพวกพุทธภูมิพวกนี้ยังไงก็ไม่ผ่านไปเกิดอริยมรรคเส้นที่สามเป็นทางแยกทิ้งโลกิยะเข้าสู่โลกุตระงั้นตรงสังขารุปเปกขายานจิตที่มีสังขารุปเปกขายานเนี่ยมีทางแยกได้3ช่องอันหนึ่งเสื่อมแล้วก็ทำใหม่ดีบ้างร้ายบ้างไปพวกหนึ่งทรงอยู่ได้นะมีกำลังมากถ้าเป็นพวกโพธิสัตว์บารมีสูงๆเนี่ยแต่ไม่ตัดนะไม่ตัดอาสวะไม่ตัดสังโยชน์อีกแบบหนึ่งก็คือถ้าสาวกภูมินะอย่างพวกเราภาวนาไปจิตเป็นกลางบางทีตัดทะลุเข้าไปเลยเข้าโลกุตระเลยนะจิตจะเข้าถึงความเป็นกลางได้เมื่อจิตเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงสามัญลักษณะร่วมของสภาวะธรรมทั้งหลายทั้งปวงนะแต่ถ้าเห็นแต่ตัวสภาวะเรียกว่ามีสตินะถ้าสามารถเห็นลักษณะร่วมได้นะเรียกว่ามีปัญญาสติกับปัญญาเนี่ยจะพาเราพัฒนาตัวเองพอรู้เรื่องไหมง่ายมากเลยนะพูดแทบไม่มีภาษาบาลีเลยนะทีแรกก็หัดดูสภาวะไปก่อนสภาวะอะไรเกิดขึ้นในร่างกายคอยรู้สึกสภาวะอะไรเกิดขึ้นในจิตใจคอยรู้สึกนะที่หนึ่งนะหัดรู้สภาวะไปเรื่อยๆอย่าเข้าไปแทรกแซงสภาวะนะรู้เฉยๆจะสุขหรือทุกข์จะดีหรือชั่วจะหายใจออกหรือหายใจเข้าจะยืนหรือเดินหรือนั่งหรือนอนแค่รู้เท่านั้นมีสติตามระลึกไปเรื่อยๆแล้วต่อไปพอเราเห็นสภาวะแต่ละตัวเกิดดับเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆนะสุดท้ายปัญญารวบยอดนี่เกิดขึ้นรู้ว่าทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอันนั้นเป็นวิปัสสนาปัญญาขั้นสูงเลยนะในฝ่ายโลกียะถัดจากนั้นจะเป็นปัญญาในโลกุตระละปัญญาในโลกุตระเกิดชั่วขณะแวบเดียวเท่านั้นเองก็ล้างกิเลสตายหมดแล้วงั้นวันหนึ่งเราจะเป็นพระอรหันต์ได้แต่วันนี้ต้องเริ่มต้นด้วยการรู้สภาวะทั้งหลายที่มันกำลังเป็นอยู่กำลังมีอยู่ขณะนี้นั่งอยู่รู้สึกไหมขณะนี้พยักหน้ารู้สึกไหมขณะนี้หายใจอยู่รู้สึกไหมนะเนี่ยคอยรู้สึกไปเรื่อยๆนะเราจะเห็นว่ามันมีตัวหนึ่งเป็นคนรู้สึกนะสิ่งที่ถูกรู้กับสิ่งที่เป็นตัวรู้มันแยกกันอยู่
แต่อย่าไปจ้องใส่ตัวผู้รู้นะอย่าแสวงหาตัวผู้รู้แค่รู้ว่ามีตัวหนึ่งมีสิ่งบางสิ่งเป็นคนรับรู้ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายอยู่แล้วค่อยๆเรียนไปถ้าเราไปเพ่งใส่ในสิ่งที่ถูกรู้ก็เป็นสมถะไปเพ่งใส่จิตผู้รู้ก็เป็นสมถะก็จะติดอยู่ตรงนั้นปล่อยให้มันทำงานให้เป็นธรรมชาติไปขณะนี้ใครใจลอยบ้างมีไหมเนี่ยใจลอยก็เป็นสภาวะอันหนึ่งเรียกว่าอุทธัจจะฟุ้งไปใจลอยไปรู้ทันนะขณะนี้ใครใจแน่นๆขึ้นมาบ้างนะยังไม่เห็นเองแหละเกือบทั้งห้องแหละพอรู้ว่าใจลอยก็แน่นนะแต่แน่นน้อยๆเลยวางฟอร์มว่ารู้อยู่ไม่แน่นนะอันนี้ยังแน่นเลยรู้สึกไหมเราอันนี้เพ่งอยู่ให้รู้สภาวะไปนะการไปเพ่งไว้ก็เป็นสภาวะอันหนึ่งนะเพ่งก็รู้ไปเรื่อยๆเนี่ยหัดรู้สภาวะไปทีละตัวทีละตัวนะเดี๋ยวทีหลังปัญญามันปิ้งขึ้นมาเองว่าทุกตัวมีลักษณะร่วมลักษณะร่วมคือสามัญลักษณะนะถ้าเข้าใจความจริงว่าทุกตัวเหมือนกันหมดนะสุขกับทุกข์ดีกับชั่วเหมือนกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์นะจิตที่จะเป็นกลางเป็นอุเบกขาอย่างแท้จริงด้วยปัญญาเนี่ยสังขารูปเบกขาญาณญาณคือปัญญานะเป็นปัญญาที่ทำให้เกิดอุเบกขาในความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งเป็นรูปธรรมและนามธรรมเป็นกลางแล้วมันดียังไงนะเป็นกลางเป็นจุดตั้งต้นของอริยมรรคมันจะถึงคำว่าสักว่ารู้สักว่าเห็นพวกเราชอบพูดเพ้อเจ้อเนี่ยเดี๋ยวนี้สักว่ารู้ว่าเห็นพูดไปอย่างนั้นแหละไม่สักว่ารู้ว่าเห็นจริงหรอกสักว่ารู้ว่าเห็นเนี่ยนะสติปัญญาต้องแก่กล้ามากๆเลยของเราเห็นสภาวะแล้วยินดียินร้ายจิตดิ้นรนปรุงแต่งไม่เห็นนะฮะไม่เรียกว่าสักว่ารู้ว่าเห็นเรียกว่าสักว่าไม่รู้ไม่เห็นมากกว่านะสักว่ารู้ว่าเห็นจะเกิดเมื่อปัญญาแก่กล้าแล้วมันจะเห็นทุกอย่างเท่าเทียมกันเมื่อแค่รู้แค่เห็นไม่ปรุงแต่งต่อคำว่าสักว่ารู้ว่าเห็นหมายถึงว่าเมื่อรู้แล้วไม่ปรุงแต่งต่ออย่างเราเห็นจิตเราไหลไปเนี่ยตรงที่เห็นว่าไหลเนี่ยเกิดผู้รู้แล้วเราไม่ได้หยุดแค่นี้เรายังปรุงต่อเราไม่ชอบจิตที่ไหลเราก็เลยประคองจิตเอาไว้ก็สร้างภพขึ้นมาอันหนึ่งภพของนักปฏิบัตินะแข็งทื่อๆอยู่นะแต่ถ้าเราเห็นความจริงนะใจมันมีปัญญามากจริงนะเห็นมันไหลก็สักว่าเห็นไม่เกลียดมันใจเป็นกลางเป็นกลางแล้วดียังไงเป็นกลางแล้วไม่ปรุงแต่งต่อไม่ปรุงแต่งต่อแล้วเป็นยังไงนะถ้ากำลังมากพอนะบุญบารมีมากพอมันก็จะไปเห็นธรรมะที่ไม่ปรุงแต่งธรรมะที่พ้นจากความปรุงแต่งคือพระนิพพานนะเพราะการที่เราคอยรู้สภาวะไปเรื่อยนะรู้แต่ละตัวแต่ละตัวเห็นมันเกิดแล้วดับไปดับไปดับไปในสุดปัญญาแก่รอบเห็นทุกตัวมีค่าเท่าเทียมกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์ตรงนี้ต้องระวังนิดหนึ่งดีกับชั่วเนี่ยเท่าเทียมกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์นะแต่ในทางจริยธรรมไม่เท่าเทียมกันผลที่ได้ไม่เหมือนกันดีก็มีผลแห่งความสุขชั่วก็มีผลแห่งความทุกข์นะแต่ว่ามันเท่าเทียมกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์หมายถึงว่าดีหรือชั่วก็ไม่เที่ยงเหมือนกันเป็นทุกข์เหมือนกันนะบังคับควบคุมไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ยเห็นอย่างนี้ไปเรื่อยในสุดจิตเป็นกลางพอจิตเป็นกลางจิตก็หมดการดิ้นรนสักว่ารู้ว่าเห็นนะถ้าบุญบารมีพอจิตจะรวมเข้าอัปปนาสมาธิรวมเองนะเราไม่ได้รวมหรอกมันรวมของมันเองเลยในขณะนั้นนะพอมันรวมแล้วมันจะมาเดินปัญญาอยู่ภายในนะยังเป็นโลกิยะอยู่นะตัวนี้เป็นปัญญาเดินปัญญาอยู่ภายใน2-3 ขณะนะ
แล้วถ้าบุญบารมีเต็มเนี่ยจิตจะวางรูปธรรมนามธรรมทวนกระแสเข้าหาธาตุรู้นะไม่ใช่จิตผู้รู้นะตรงนี้ไม่ใช่จิตผู้รู้มันจะทวนเข้าหาตัวธาตุรู้จิตผู้รู้พวกเรามีอยู่แล้วแต่ธาตุรู้ของเราเนี่ยมันยังถูกปกปิดอยู่ถูกอาสวะกิเลสปกปิดห่อหุ้มญาณทัศนะของเรายังไม่เข้มแข็งพอที่จะทะลุเข้าไปมองเห็นตอนที่ได้พระโสดาบันนะโสดาปัตติมรรคเกิดมันทวนกระแสเข้ามาถึงตัวธาตุรู้แล้วสิ่งที่ห่อหุ้มธาตุรู้แตกสลายออกแตกออกกระจายออกไปจิตก็จะเห็นตัวพระนิพพานเป็นความว่างความบริสุทธิ์เป็นความเบิกบานที่ไม่มีอะไรเหมือนที่หลวงปู่ดูลเรียกว่าจิตยิ้มจิตยิ้มไม่ใช่ตัวนิพพานนะจิตยิ้มคือจิตที่เห็นพระนิพพานและสัมผัสความสุขอันมหาศาลของพระนิพพานเนี่ยวันหนึ่งเราจะเข้าไปสู่ตรงนี้นะแต่วันนี้หัดรู้สภาวะไว้ให้ดีเห็นสภาวะทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปดูไปเรื่อยๆนะแล้วต่อไปจะเข้าใจลักษณะร่วมของทุกๆสภาวะนะตัวนี้เป็นวิปัสสนาชั้นสูงเข้าใจแล้วจิตเป็นกลางจิตเป็นกลางจิตก็ไม่ปรุงแต่งต่อพอจิตไม่ปรุงแต่งจิตก็พ้นจากความปรุงแต่งตัวโลกุตระคือสภาวะที่พ้นจากความปรุงแต่งแต่มันมีกระบวนการที่จะเข้าสู่ตรงนี้นิดหนึ่งจิตจะรวมเข้าอัปปนาสมาธิจิตจะไปเดินปัญญาในชั้นละเอียด 2-3 ขณะจะเห็นว่าสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดับไปแต่เราจะไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะสัญญาในขณะนั้นจะหมายรู้แต่ความเป็นไตรลักษณ์จะไม่หมายรู้ว่าอันนี้คือความสุขอันนี้คือความทุกข์อันนี้คือความดีความชั่วนะจะไม่หมายแต่จะหมายเห็นแค่ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับ2 ขณะ 3 ขณะถ้าเป็นพวกปัญญีสีแก่กล้ามีปัญญาแก่กล้านะจะเห็น2 ขณะถ้าไม่แก่กล้าจะเห็น3 ขณะพอเห็นแล้วจิตก็จะวางโลกิยะก้าวกระโดดไปสู่ธาตุรู้นะไปสู่โลกุตระในโลกุตระเนี่ยจิตมันเป็นธาตุรู้นะตรงที่ก้าวกระโดดเนี่ยชั่วขณะเดียวแวบเดียวเท่านั้นพอก้าวกระโดดเข้ามาถึงอาสวะกิเลสที่ห่อหุ้มอยู่เป็นเปลือกที่หุ้มจิตอยู่จะแตกออกแตกออกตรงที่แตกออกเนี่ยเป็นเกิดช่วงที่เกิดมรรคนะฆ่ากิเลสแตกแล้วมันจะเกิดผลตามมาอริยผลจะตามมาทันทีเลยมันจะเกิดอันแรกที่เห็นเลยนะว่างอันที่2สว่างอันที่3เบิกบานแต่บางคนจะเห็น2 อันว่างกับสว่างจิตเป็นอุเบกขาอย่างนี้ก็มีนะบางคนจะเห็น3 อันว่างสว่างเบิกบานที่หลวงปู่ดูลเรียกว่าจิตยิ้มถ้าจากนั้นอาสวะก็จะกลับเข้ามาครอบคลุมจิตไว้ใหม่นะปิดบังธาตุรู้ไว้ธาตุรู้ไม่ตายนะแต่เรามองไม่เห็นเพราะถูกห่อหุ้มถูกปิดบังเอาไว้ด้วยอาสวะกิเลสมันก็กลับมาเป็นจิตผู้รู้งั้นจิตผู้รู้เนี่ยยังอยู่ใต้อำนาจของอาสวะกิเลสโดยเฉพาะอวิชชาสวะตัวอวิชชาหัวจงของตัวอาสวะกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ3 ตัวนี้อาสวะ
ถามว่าพวกเรามีธาตุรู้ไหมพวกเรามีหมาก็มีแมวก็มีมดก็มีนะพูดผีปีศาจสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายมีธาตุรู้ไหมมีแต่ไม่สามารถแสดงตัวออกมาได้เพราะถูกอาสวะกิเลสห่อหุ้มไว้วันที่สติปัญญาทะลุทะลวงทำลายอาสวะเข้าไปนะมันเริ่มมาจากเห็นสภาวะนะแล้วก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของสภาวะแต่ละตัวเกิดดับเปลี่ยนแปลงไปตรงนี้จริงๆเขาก็จัดว่าเป็นวิปัสสนานะแต่เป็นวิปัสสนาอ่อนๆหน่อยแล้วตรงที่มันเข้าไปถึงความเป็นกลางเนี่ยเป็นวิปัสสนาระดับสูงพอเป็นกลางจิตก็จะหมดการดิ้นรนเมื่อจิตหมดความดิ้นรนนะจิตจะรวมเข้าอัปปนาเองทำไมมันรวมได้เพราะจิตที่ดิ้นรนมันแสสายไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วสายวุ่นวายไม่ได้เข้าฌานอย่างจิตพวกเราเนี่ยเดี๋ยวก็วิ่งไปทางตาทางหูทางใจวิ่งฟุ้งซ่านเนี่ยไม่ได้เข้าฌานแต่จิตที่หมดแรงดิ้นรนหมดการดิ้นรนนะมันรวมลงที่จิตดวงเดียวมันก็เข้าฌานบางท่านเข้ารูปฌานบางท่านเข้าถึงอรูปฌานนะแล้วแต่ว่าเคยฝึกอะไรมาชำนาญในอรูปก็เข้าอรูปชำนาญมาทางรูปนะก็เข้าที่รูปอย่างพวกเราดูจิตเนี่ยตอนที่บรรลุมรรคผลบางทีเข้าอารูปไปเลยถ้าเราเน้นที่กายมามากๆนะที่เข้าที่กายเข้ารูปแต่ก็ไม่แน่บางองค์บารมีท่านเยอะนะดูกายนะแล้วทะลุเข้าอารูปเลยก็มีตรงนี้ไม่แน่นอนแล้วแต่จิตจะเป็นไปเองจำได้ไหมที่สอนวันนี้ยากไหมหัดรู้สภาวะแต่ละตัวมีลักษณะเฉพาะโลภก็ไม่เหมือนโกรธไม่เหมือนหลงสุขก็ไม่เหมือนทุกข์ไม่เหมือนเฉยเนี่ยดูไปเงี้ยนะดีก็ไม่เหมือนชั่วหายใจออกก็ไม่เหมือนหายใจเข้ายืนเดินนั่งนอนก็ไม่เหมือนกันนี่หัดรู้แต่ละตัวไปนะจนกระทั่งต่อมาสติสมาธิมันเข้มแข็งขึ้นนะมันจะเป็นคนดูอยู่แล้วมันจะเห็นสิ่งนี้ผุดขึ้นมาแล้วก็ดับผุดแล้วก็ดับดูเขายิงพลุเคยได้ดูไหมยิงพลุนะหลวงพ่อเคยดูตั้งแต่รุ่นบั้งไฟพญานาคนะผุดขึ้นมาแล้วก็ดับผุดขึ้นมาแล้วก็ดับเนี่ยเราเห็นแต่ละดวงยิงขึ้นไปสว่างจ้าเดี๋ยวก็ดับอย่างนี้ดูไปเรื่อยๆสุดท้ายมันจะรู้เลยไม่ว่าอะไรโผล่ขึ้นมาดับทั้งหมดอ่ะนะจิตจะเป็นกลางสักว่ารู้ว่าเห็นพอสักว่ารู้ว่าเห็นจิตจะไม่ดิ้นรนถ้าจิตไม่ดิ้นรนจิตจะรวมเข้าฌานนะเข้าอัปปนาสมาธิแล้วจิตที่มันเดินปัญญาสืบเนื่องมาจนอัตโนมัติเนี่ยมันจะเดินปัญญาในฌาน 2-3 ขณะไม่เหมือนกันนะถัดจากนั้นมันจะวางรูปธรรมนามธรรมทวนกระแสเข้าหาธาตุรู้นะตัวนี้ชั่วขณะจิตเดียวนะเรียกโคตรภูเป็นญาณข้ามโคตรข้ามจากโคตรปุถุชนมาเป็นโคตรพระอริยะนะพอเข้ามาถึงตัวธาตุรู้เนี่ยอาสวะมันแตกนะคล้ายๆเจาะทะลุเข้าไปเปลือกมันแตกนะจิตก็สัมผัสความว่างความสว่างความเบิกบานนะพระนิพพานว่างนะในขณะนั้นประกอบด้วยปัญญาอย่างยิ่งด้วยนะแต่ว่าไม่ได้หมายรู้อะไรเลยนะสว่างไสวไร้ขอบเขตนะยิ่งถ้าเราภาวนาดูได้ละเอียดจะเห็นมันเป็นช็อตๆเลยสว่างว่างเบิกบานถ้าดูเป็นนะจะเห็นแต่ส่วนหนึ่งดูไม่เป็นจิตล้างกิเลสไปแล้วนะนับไม่ทันดูไม่ออกว่ามันมีตั้ง7 ช็อตในช่วงที่ล้างกิเลสเนี่ยดูไม่ออกแต่ถ้าสมาธิเราดีปัญญาเราดีเราจะเห็น7 ช็อตถ้าจากนั้นจิตจะถอนออกมานะกลับมาสู่โลกข้างนอกเนี่ยแล้วมันจะย้อนกลับไปดูเลยว่าเมื่อกี้นี้เกิดอะไรขึ้น
มันจะเห็นว่าสิ่งใดเกิดก็สิ่งนั้นดับไม่มีตัวตนที่แท้จริงเห็นแล้วสักกายทิฏฐิขาดละไม่มีเราเหลือไม่มีกระทั่งเงาของความเป็นเราอย่าว่าแต่ตัวเราเลยนะเงาของความเป็นเราก็ไม่มีอยู่ในจิตอีกต่อไปละนะจะเห็นได้ชัดเจนด้วยตัวเองไม่สงสัยนะแต่ถ้าเป็นพวกดูได้ไม่ละเอียดนะล้างกิเลสไปแล้วยังไม่รู้เลยนะแต่ว่ามันไม่มีเราแล้วมองไม่เห็นไม่รู้มันมีคำพูดว่าเป็นเราเหลือแต่คำพูดว่าเราอย่างโน้นเราอย่างนี้แต่ในใจจริงๆมันไม่มีไม่เหมือนกันวันนี้หลวงพ่อต้องขอเวลานอกนะแค่นี้นะรอบสองเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วพวกเรายังสนใจจะเรียนก็มาเรียนจากผู้ช่วยสอนอยู่เอาไปกินข้าวไปเดี๋ยวหลวงพ่อจะพูดกับพระ